หมดแรงแล้วตอนนี้เรากำลังรออยู่ที่ด่านข้ามแดนของรัสเซียนะคะถามคำถามมากมายวันนี้ตั้งคำถามกับตัวเองนะเดินทางรอบโลกไปเพื่ออะไรตอนนี้เวลาตี 1แล้วนะคะเรามาอยู่ที่สถานีรถไฟเมืองอาราแล้วค่ะครั้งนี้จะเดินทางด้วยรถไฟเป็นเวลา3 วันเปลี่ยนรถไฟ3 ขบวนนะอ้อมรอบทะเลแคสเปียนมีปลายทางอยู่ที่เมืองมาฮัชกาลาแคว้นดาเจสถานของรัสเซียค่ะคือตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะนั่งเรือจากเมืองแอคตัวนะที่คาซัคสถานข้ามไปที่บากูอาเซอร์ไบจานนะแต่คนพบว่าประเทศอาเซอร์ไบจานนะเขาปิดพรมแดนทางบกแล้วก็ทางน้ำอะถ้าจะเข้าต้องบินได้อย่างเดียวนะก็นี่ก็เขียนไปถามแบบท่าเรือเฟอร์รี่เขียนไปถามสถานทูตอะไรก็บอกว่าอ๋อมันเขายังปิดอยู่ด้วยเหตุผลนะตอนแรกก็เป็นเพราะโควิดค่ะก็เข้าใจได้พอมาตอนนี้ว่าโควิดมันหมดแล้วเขาก็เลยให้ผลว่าเป็นเพื่อความมั่นคงของประเทศป้องกันผู้ก่อการร้ายเพราะว่าผู้ก่อการร้ายส่วนใหญ่ไม่เดินทางโดยเครื่องบินแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามตอนนี้ก็คือจากเดินทาง1 วันก็กลายเป็นเดินทาง3 วันแล้วค่ะความตั้งใจนะคะของการเดินทางตลอด3 วันนี้นะก็คือการอยู่กับตัวเองค่ะรถไฟมาแล้วค่ะรถไฟขบวน410กับ007นี่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง007เหมือนนั่งเอาประสบการณ์อยู่กับคนมากมายครอบครัวนั่งด้วยกันดื่มชาอันนี้410สำหรับการพักผ่อนมีทุกอย่างครบหมดแล้วในสถานีก็น่ารักมากเดินขึ้นมาถึงปุ๊บแล้วก็เห็นเราเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าห้องที่เราจองมาเป็นผู้ชาย2 คนเธอย้ายห้องเลยแล้วเขาก็เลยจับมิ้นมาอยู่ห้องเนี้ยมีคุณป้าข้างล่างอยู่คนหนึ่งก็เป็นผู้หญิง2 คนอยู่ในห้องค่ะเดี๋ยวจัดเตียงกันนะคุณป้าข้างล่างเขาเหมือนจะเป็นหวัดค่ะสงสัยมินต้องอัดวิตามินซีกลัวป่วยตามเดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะคะตี 1 กว่าแล้วเช้าแล้วนะคะอยู่บนรถไฟถึงประมาณ5 โมงเย็นหรืออีกประมาณ8 ชั่วโมงวันนี้เรามาลองเงียบๆไปด้วยกันไหมถึงแม้ว่ารอบข้างเราอาจจะไม่เงียบเท่าไหร่เรามาเงียบๆด้วยกันค่ะมาลองโฟกัสกับสิ่งที่เราทำตรงหน้าแบบ100%มาถึงเมืองอาร์ตราวแล้วค่ะเมืองนี้นะคะเป็นจุดเปลี่ยนรถไฟของมินนะก็ต้องค้างที่นี่1 วัน 1 คืนนะคะก่อนจะขึ้นรถไฟในเวลา4 ทุ่มอะไรเงี้ยแล้วนี่จะเป็นจุดที่มินจะไปกินอาหารเกาหลีค่ะเช็คร้านไว้แล้วด้วยมีภาษาอังกฤษไปสักหน่อยแล้วเราล้วน
ไม่ค่อยเกาหลีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ประทังชีวิตได้เหมือนกันเดี๋ยวไปตั้งใจกินข้าวแล้วครับวันนี้ตั้งคำถามกับตัวเองนะว่าเราทำสิ่งนี้เพื่ออะไรเดินทางรอบโลกไปเพื่ออะไรคำถามนี้ตอบไม่ยากเท่าไหร่นะเดินทางรอบโลกเพื่อบอกลายโลนเดินทางรอบโลกเพื่อให้ไม่รู้สึกว่ามีอะไรติดค้างอีกแล้วกับบทบาทนี้เดินทางรอบโลกเพื่อเขย่าตัวเองทำความเข้าใจตัวเองก่อนที่เราจะไปเริ่มบทบาทใหม่ๆแต่คำถามหนึ่งที่พูดขึ้นมาตอบยากกว่าคือเราต้องการอะไรกันแน่แต่ทีนี้นั่งรถไฟวันนี้ก็ไม่ค่อยมีเน็ต แล้วก็พูดภาษาใครก็ไม่ได้ก็อยู่คนเดียวก็เลยว่าเราต้องการอะไรเคยทำแบบเกี่ยวกับเรื่อง process เกี่ยวกับความตายอะไรเงี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการครอบครัวแต่ในเมื่อเราต้องการครอบครัวทำไมเราถึงไม่อยู่คนเดียวตอนนี้แล้วที่ทิ้งไว้ข้างหลังที่บ้านก่อนจะเดินทางก็ทั้งบ้านที่รอการตัดสินใจสร้างซึ่งก็สถาปนิกมา3 รอบแล้วก็ยังไม่ได้สร้างสักทีเพราะเราไม่แน่ใจสุนัขที่รักมากโทบี้ก็อยู่ที่บ้านคนรักที่รักมากก็อยู่ที่บ้านกับแม่ก็ผิดใจกันนิดหน่อยก่อนมาก็ไม่ได้คุยกันเหมือนสิ่งที่เราทำตรงข้ามกับสิ่งที่เราต้องการเคยเป็นกันไหมคะนะตอนนี้คำตอบที่ได้ก็คือเราคงต้องปิดบทบาทนี้ลงก่อนเพื่อให้พื้นที่กับสิ่งที่เราต้องการบางอย่างมันต้องตายลงถึงจะมีสิ่งอื่นเกิดขึ้นได้เนาะคิดว่าแบบนั้นนะแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะไม่รีบหาคำตอบแล้วกันค่อยคิดไปยังไม่รีบสรุปอะไรการได้เผชิญหน้ากับตัวเองก็น่ากลัวเหมือนกันนะแน่นอนแล้วค่ะพรุ่งนี้กลางคืนไปขึ้นรถไฟต่ออาหารเป็นพิษแต่วันนี้ต้องไปขึ้นรถไฟตอนประมาณ4 ทุ่มนิดๆก็ไปหาหมอไม่ทันเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงอีกเมืองหนึ่งแต่มันเป็นเมืองเล็กเดี๋ยวลองดูว่าเราจะเช็คประกันการเดินทางแล้วก็ลองจะไปหาหมอดูมันก็ต้องไปอีกเมืองหนึ่งแต่กินถ่านเข้าไปแล้วค่ะถ่านเข้าไปแล้วอาจจะหายก็ได้นะหมดแรงแล้ว
เรากำลังเดินทางไปสถานีรถไฟนะคะรถไฟออกตอน4:48นะคะก็ไปล่วงหน้าประมาณครึ่งชั่วโมงพนักงานโรงแรมน่ารักมากนะคะเขาไปซื้อยามาให้มีเนี่ยเป็นฐาน20 เม็ดหมดแรงแล้วตอนนี้เรากำลังรออยู่ที่ด่านข้ามแดนของรัสเซียนะคะถามคำถามโหดมากเช็คมือถือเช็คทุกอย่างเช็คเลขว่ามีเบอร์ของยูเครนไหมเคยไปไหมมีคนรู้จักเป็นตำรวจหรือทหารบ้างไหมไปไหนตั๋วบินเข้ามาคือตัวอะไรทำไมถึงอยู่ที่นี่กี่วันทำอะไรมีโหแบบเช็คหมดเลยอะเข้ามาในรัสเซียนะคะเส้นทางรถไฟก่อนที่จะเข้าอาตราการนะก็จะมีการข้ามสะพานหลายแห่งเลยคือเหมือนตรงนี้มันเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำของแม่น้ำสำคัญ2 สายนะคือบูซันแล้วก็โวลกาค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโวลกาเนี่ยนะเป็นแม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงเจ้าทะเลแคสเปียนซึ่งเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะทะเลสาบน้ำเค็มล้อมรอบด้วย5 ประเทศคืออาเซอร์ไบจานรัสเซียคาซัคเทิร์กเมนิสถานแล้วก็อิหร่านค่ะคือมิมก็ไปอ่านมาแล้วว่าสรุปไอ้เจ้าทะเลแคสเปียนมันคือทะเลหรือทะเลสาบเพราะมันไม่มีทางออกสู่ทะเลถูกไหมแต่เขาเรียกว่ามันเป็นทะเลเหตุผลง่ายๆคือเรื่องของผลประโยชน์ค่ะ คือถ้าเป็นทะเลสาบปุ๊บมันจะแบ่งเท่า5 ประเทศไม่ว่าจะมีผลประโยชน์อะไรนั้นแบ่งเท่าแต่ถ้าเป็นทะเลจะแบ่งตามแนวชายฝั่งซึ่งก็คือรัสเซียกับคาซัคเนี่ยก็จะมีชายฝั่งยาวแล้วผลประโยชน์อะไรที่มันอยู่ในทะเลแคสเปียนอ่ะมันก็คือน้ำมันแล้วก็แก๊สธรรมชาติขนาดใหญ่มากนี่ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเจ้าทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลกถึงถูกเรียกว่าเป็นทะเลก็ด้วยเรื่องผลประโยชน์ล้วนๆค่ะถึงอัสตรากันแล้วค่ะอากาศดีมากเหลืออีกต่อหนึ่งออกคืนนี้ตอนตี 2เปลี่ยน3 ขบวนจริงๆคืนนี้ตอนตี 2แล้วก็ไปถึงมาฮัชกาลาซึ่งอยู่แคว้นดาเจสตานริมทะเลแคสเปียนของเสียไม่สามารถหยุดการกินของเราได้นี่มาอยู่ที่คาเฟ่กลางเมืองค่ะร้านน่ารักมากชื่อร้านโรสแมรี่นะก็มากินเมนูที่ชื่อว่าพายเคิร์ชค่ะซึ่งเป็นปลาชื่อดังของย่านนี้อ่านมาปลาขาวเนื้อแน่นๆอ่ะปลาเคยกินปลาชิ้นแต่นึกไม่ออกปลาสดมากๆมากๆเขาไม่ได้ปรุงอะไรเลยอ่ะเขาแค่แบบแฮมฟรายนิดนึงแล้วก็ให้กินได้เลยอ่ะแล้วปลาดีอ่ะกินต่อเลย Do you have a blog? Yeah. We have a dream. We want to travel in Europe or, for example, Japan or China, for example. And we so exciting when we saw foreigner, and it's very interesting. You don't see much foreigners here? Yes. No? No. Okay. Can I
help you with? Yes yes please Okay, we can go. เราจะพาไปเครมลินเนี่ย It is our Kremlin. Yes, and you can go to left. left okay Yes, and then you saw just I don't know enter. the in, entrance yeah Yes. okay Yes, and it's not difficult to. okay so just go left here and I will see the entrance yeah Yes, yes. ตอนแรกเป็นก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายเขาเท่าไหร่เพราะว่าเราก็เกรงใจอ่ะก็เลยขออนุญาตว่าเอ้ยขอถ่ายได้ไหมเขาบอกว่าถ่ายได้อย่างนึงร้านน่ารักมากข้างหน้าก็คือเครมลินที่ไม่ใช่เครมลินมอสโกนะคะแต่ว่าเป็นเครมลินของอัสตาการเนี่ยเมืองเล็กๆชิคๆป้ายที่อยู่ติดกับเครมลินเลยนะคะก็เป็นรูปนี้ค่ะเขียนว่าเป็นเหมือนแบบวันเวลาที่เราต้องรักชาติมาแล้วนี่เป็นรูปภาพการเทรนนิ่งค่ะว้าวอันนี้เขียนว่าเป็นการแสดงของเด็กๆนะมีปืนด้วยเรากำลังจะเข้าไปที่เครมลินแล้วก็เขาบอกมันคือเรสสแควร์อะเรสสแควร์ขนาดย่อของอัสตราการค่ะไม่รู้ถ่ายได้หรือเปล่าถ้าถ่ายไม่ได้เดี๋ยวเขาก็คงบอกว่าถ่ายไม่ได้โอเคถามทหารก่อนว่าถ่ายได้ไหมเราไม่อยากมีปัญหาอยู่แถวนี้ตอนนี้จะเปลี่ยนจากไอโรมาโลนเป็นไอหาห้องน้ำอโลนแล้วก็ได้ที่เห็นตัดกล้องไปอ่ะไม่ได้ไปไหนนะห้องน้ำมีห้องน้ำอยู่หลังเครมลินกันทุกคนตอนนี้เวลา6 โมงเย็นแล้วเดินกันต่อโอ้ยเหนื่อยสวนนี้น่ารักมากเลยนะคะนั่งมองใบไม้ก้อนหินมดดอกไม้บางทีเราก็ไม่ได้นั่งมองอะไรจริงๆสักทีนะเหมือนเราทำทุกอย่างเร็วๆไงชีวิตเราขยับเร็วแล้วเหมือนเราเห็นแต่ว่าเราไม่ได้เห็นจริงๆอะพอการได้มีเวลาแบบมองเข้าไปจริงๆได้อยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจริงๆได้เห็นเขาแล้วก็รับรู้ว่าเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนเรานะมีความสำคัญเหมือนเรานะมันพิเศษเรารู้สึกว่าชีวิตเราโอบล้อมด้วยชีวิตอื่นๆอีกมากมายเลยและชีวิตของเราก็มีอยู่ได้ด้วยการดูแลจากชีวิตรอบข้างอากาศที่เราหายใจพื้นที่เราเดินต้นไม้ที่รอบตัวการไม่ต้องทำอะไรเยอะมันก็ดีเหมือนกัน มันคือมีเวลาให้เราได้อยู่กับสิ่งที่สำคัญจริงๆอะก็คือปัจจุบันเดินหาห้องน้ำต่อกัน2:30กลับมาอยู่บนรถไฟแล้วนะคะจะได้ถึงสักทีนั่งประมาณไม่รู้ถึง10:30อะไรเงี้ยค่ะรอบนี้เป็นตู้ผู้หญิงล้วนจะได้นอนผู้หญิงหมดเลยค่ะนอนนะคะ ต
1 ชั่วโมงจะถึงมหาชคาราแล้วค่ะรถไฟมาจอดตอนเช้าออกมารับแดดนะรับแดดตอนเช้านี่มันดีเหมือนกันนะคะจะถึงแล้ว3 วัน 3 คืนของเราจะจบแล้วฉลองในการสระผมขึ้นก่อนลมห้องมาจากซัมซารานะเขาบอกว่ามาวัเคชั่นที่มาฮัชการาค่ะใช้เวลาแค่นั่งรถไฟ30 ชั่วโมงเองโอเคคือแบบที่นี่มันเป็นเรื่องปกติมากในการแบบรถไฟ30 ชั่วโมงเองใกล้ๆนี่ค่ะแคสเปนเซอร์ใหญ่ Грибочки есть. Еще и камера, и это, еще и камера. А я куда вроде? Yes a lot of things look Всего хорошего. Удачи. bye bye Бай-бай. เขาบอกว่าของเยอะขนาดนี้ได้ยังไงจ๊ะThat's why I did that. Bye bye. ถึงมหาชคาราแล้วค่ะบรรยากาศเปลี่ยนเลยอะที่นี่เป็นนับถือศาสนาอิสลามเป็นหลักนะคะบรรยากาศก็จะเปลี่ยนเลยนะแถบนี้แทบจะทั้งหมดเลยค่ะมหาชคาราค่ะซึ่งเป็นแคว้นดาเจสถานนะแล้วก็ที่เราจะไปคือเชชเนียซึ่งเราน่าจะเคยได้ยินชื่อกันตามข่าวนะมันต้องผ่านนะมันต้องผ่านเข้าไปจอร์เจียมันไม่มีทางอื่นนะบรรยากาศก็จะเปลี่ยนหน่อย Такси, младший. ตอนนี้หาที่พักไม่เจอเหมือนอยู่ในตึกแล้วก็วิดีโอคอลไปหาที่พักแล้วก็ที่พักก็กดวาง ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ไหนอะค่ะแล้วคุณป้าเขาพามาอะไร Is it? Я не знаю. Oh, Гостиница, да? Спать где? Спать? yes. А вы откуда? Huh? Вы откуда? Не знаю, говорите Where are по-русски. you from? Thailand. Oh, you speak English? Yes. Yeah, I tried to find this Panjur Okay, I hostel. understand. We will show you. Где вы не подскажете? Да, где вот? Let's go and Где-то здесь, we говорят. can check. Okay, thank you so much. She doesn't answer. Thank you so much. ทุกคนช่วยกันหมดเลยค่ะ Are you alone? Yeah. Yes. You know, it's like I've never seen Korean tourists in Dagestan. I'm from Thailand. Вон туда. Taiwan? Yeah. Really? Она с Таиланда, да? Thailand. Thank you so much. Спасибо. Да, пожалуйста. Спасибо. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. It's okay. Bye. Thank you. น่ารักมากเลย